เหล็กยังไงสวัสดีครับสวัสดีชาว YouTube สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอยู่กับออสโนเล็กซิ่งเหมือนเดิมเด้อนี่ก็อำเภออะไรนะศรีประจันครับอำเภอศรีประจันนะฮะอันนี้ก็มาบุกที่สุพรรณอีกแล้วโอ้6 ล้อน่ากลัวมากครับใหญ่กว่าบ้านผมเยอะเลยยาง9ครับฟูโซกับพีโน่อันนี้ก็มาดูแมคโครครับมักไฟนะฮะซุปเปอร์120นะครับก็ทำการลองเรียบร้อยครับก็โอเคอยู่ครับแต่ก็ต้องไปเก็บรั่วซึมครับมีรั่วซึมเยอะเลยต้องไปเปลี่ยนผ้าอนามัยเยอะเลยครับประจำเดือนมาเยอะมากเดือนนี้รอบเดินมาเร็วฮะ น่าจะใช้ของดีๆนะฮะโซฟีอะไรเงี้ยโอ้ไม่ใช่แบบมีปีกใช่ไหมจะได้แบบมีปีกฮะมีอะไรสดด้วยเหรอไม่ไรก็ลองทำงานดูครับก็โอเคนะครับรถคันนี้แล้วก็มันก็มีซึมมีรั่วบ้างครับก็ต้องไปเก็บเหมือนเดิมแหละครับไม่พ้นมือจานอตเหมือนเดิมครับก็ต้องไปเก็บไปล้างชวีชวันให้สวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมครับก็ไม่ถือว่าเร็วเท่าไหร่ครับคันนี้แต่ว่าตัวเดินโอเคครับตัวเดินนี่แรงดีครับโซ่ใหม่นะฮะโซ่ใหม่ใบแท็กก็ยังสวยครับโซ่ใหม่ใบแท็กสวยครับใบแท็กยังหนาอยู่เลยครับไม่ต้องพูดถึงครับสเตอร์เทียบนี่ฮะของใหม่ครับของใหม่สเตอร์นี่เหลือหนามากครับเดินนิ่มครับคันนี้เดินนิ่มมากไม่มีสะเทือนครับใบแท็กก็60ครับ60เซนเป็นใบแท็ก60เซนเครื่องก็เทอร์โบครับมิตซูเทอร์โบนะฮะตัวนี้จะใช้ของมิตซูเทอร์โบการทำงานก็โอเคครับคล่องตัวอยู่ครับแต่ก็ไม่ถือว่าเร็วเท่าไหร่นะครับพอใช้ได้เสียลองเอาจะมะโอ้นึกว่าไปไหนอยู่นี่บ่แอร์เย็นไหมครับเย็นมากไหมเย็นเจี๊ยบเลยจานออดว่าไงผ่านไหมก็ต้องไปลองดูอีกคนบ่มันก็แต่ผมรู้สึกว่าเวลาผมยืดอาร์มดันดินมันจะสั่นๆนะนี่นะใช่สั่นๆแสดงว่ายังไม่ได้ถอดครับต้องถอนหมดมันเป็นแต่เวลาเรากระนุ้ยใหญ่อ๋อไปไหมเสียงอะไรอ่ะไปไหมครับผมเปิดหมอให้ฟังนะครับโอ้เอาไปให้เปิดหมอให้ฟังปุ่มกดตรงนี้ครับปุ่มกดอยู่ตรงนี้นะเป็นอะไรอีกเนาะเดี๋ยววันนี้ฟังเลยเดี๋ยวผมจะกดให้ฟังเด้อกับจานออดแล้วกันเดี๋ยวเปิดหมอให้ฟังว้า2 เครื่องเลยกูว้าอะไรเนี่ยเป็นพัดลมนี่เองครับทำไมมันดังครับโอ้ใช้ได้ไหมใส่ได้อยู่พอได้ยินอยู่อยู่กับตะโอตะเภาทองตะเภาพงครับโอ้นาซาฮะนาซาต้องไปเรียงใหม่นะครับนาซายังสวยอยู่เลยครับนาซาเนี่ยต้องไปจัดใหม่ครับนาซายังใหม่ๆอยู่เลยครับยังไม่เก่าครับนาซา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10บานครับเรามาดูเฟรมกันบ้างครับเฟรมก็นี่ฮะเดี๋ยวผมจะเอาแผ่นอะไรมาให้ดูนี่ครับแกะมาเมื่อกี้ฮะเฟรมก็ปุบ้างครับนี่ฮะเดี๋ยวผมจะแค่ให้ดูนี่ฮะเริ่มเปิดเปลือกนอกแล้วครับก็นั่งจ้องไปช่วงล่างครับข้างล่างเดินครับเอาสักแผ่นไหมเอาเหล็กไหลไหมเตาเหล็กไหลไหมเหล็กไหลครับใช้เหล็กไหลไหมครับนี่
ครั้งแรกครับ เหล็กไหลรุ่นนี้เป็นแผ่นนะฮะโอ้โหนี่ฮะผมมาแค่ได้เลยนะฮะไม่ต้องนิมนต์พระมาสวดนะฮะ อาจารย์น้อยมาสนใจคันนี้ครับ นี่ฮะผมไม่ต้องนิมนต์พระมาสวดนะฮะผมแค่ได้เลยฮะเหล็กตัวนี้นะฮะนี่ฮะโอ้มันคือเก็บง่ายคือเห็ด ส แท้ วัสดีครับกิติศักดิ์ครับผม มันคือเก็บง่ายคือเห็ดแท้นี่โอ้นี่ครับ โอ้สวัสดีครับ FC เชียงใหม่ครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับ โอ้รอเลอร์ทำการรองแผ่นครับรองแผ่นรอเลอร์รองแผ่นนะเพื่อจะให้ตัวเองสูงขึ้นนิดนึงนะฮะจะมีแผ่นรองอีก1ตัวนะฮะนี่นี่ครับมีแผ่นเหล็กรองครับรอเลอร์ตัวนี้ ผมถึงว่าล่ะทำไมมันสูงดีจังนี่ฮะรอเลอร์รองแผ่นเอาครับน็อตรอเลอร์หายไปตัวหนึ่งครับนะฮะตัวนี้หายไปตัวหนึ่ง เป็นยังไงครับเสียงโปรเป็นยังไงครับ โอเคครับ ไม่ได้ไหมไม่ได้ไหม มาดูทางนี้กันบ้างครับ ไม่ได้ไหม ทางนี้ก็ทำไมเหล็กมันไม่เท่ากันอ่ะเหล็กรองไม่เท่ากันครับข้างที่ผมดูเมื่อกี้นี่จะหนากว่าครับแต่ข้างนี้จะบางครับนี่ตัวนี้จะบางกว่าครับ ได้เกี่ยว มาสังเกตดูฝั่งนี้ครับฝั่งนี้จะหนากว่าครับเนี่ยคนละเรื่องเลยครับมันยังไงนี่ แต่มีรถเกี่ยวติดต่อได้นะครับ นี่เหมือนกันครับนี่ถือว่าผูกแล้วครับนะฮะ ธรรมดาครับเหล็กไหลครับ ถ้าเป็นขนมผมกินไปแล้วนี่ มันครับอ้าว นี่ฮะโอ้ตกตุบเลย นับสาม เป็นแผ่นเลยครับ อันนี้ไปขายไหนเนาะ โอ้แคเรียกระจายแล้วแคเรียฮะแคเรียแตกแล้วครับเหลือแต่บูทโอเคครับเดี๋ยวได้ไม่ได้เดี๋ยวค่อยมาดูกันครับเดี๋ยวผมต้องไปคุยกับเจ้าของรถครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับได้ไม่ได้เดี๋ยวรู้กันครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ